ลองนึกภาพแบบนี้นะครับตอนเช้าเดินเข้าออฟฟิศถือกาแฟแก้วโปรดมาแบบอารมณ์ดีๆเลยแล้วจู่ๆก็เจอเพื่อนร่วมงานคนเดิมเดินมาทิ้งระเบิดดราม่าใส่กลางวงโอ้โหเจอแบบนี้แต่เช้าคือแทบจะหมดพลังเลยนะคะใช่ครับหรือแบบที่แย่กว่านั้นคือพอเข้าห้องประชุมปุ๊บเราเห็นไอเดียที่เราอดหลับอดนอนคิดถูกคนอื่นพรีเซนต์หน้าตาเฉยหยิบเอาไปเป็นผลงานตัวเองซะงั้นอืมอ่ะฮะเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดมากจริงๆค่ะเอาล่ะเรามาแยกแยะเรื่องนี้กันดีกว่าครับภารกิจในการเจาะลึกข้อมูลของพวกเราในวันนี้คือการดำดิ่งลงไปทำความเข้าใจรากฐานของพฤติกรรมที่เราเรียกติดปากกันว่าความเป็นท็อกซิกหรือคนที่เป็นพิษในที่ทำงานครับค่ะซึ่งเราจะมาระบุกันว่าคนกลุ่มนี้มีกี่ประเภทและที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือเราจะมีวิธีการรับมือแล้วก็ปกป้องสุขภาพจิตของเราได้ยังไงบ้างนะคะถูกต้องครับซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราเอามากางดูกันวันนี้ก็มีทั้งบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มเกี่ยวกับการจัดการคนท็อกซิกในองค์กรมีบทความที่สรุปใจความสำคัญของพฤติกรรมพวกนี้ด้วยครับแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะคือมันเป็นภาพกราฟิกบนเสื้อยืดตัวหนึ่งที่เขียนข้อความเอาไว้ว่า mindset unlocked feeling growth and innovation หรือแปลว่าการปลดล็อกกรอบความคิดเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตและนวัตกรรมนั่นเองค่ะอ๋อเข้าใจเชื่อมโยงมากครับคือทุกครั้งที่เราได้ยินคำว่าคนท็อกซิกเนี่ยภาพแรกที่โผล่มาในหัวพวกเรามักจะเป็นตัวร้ายในละครที่คอยจ้องจะทำลายคนอื่นโยนแฟ้มใส่หน้าหรืออาละวาดแบบไม่มีเหตุผลเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะฟีลแบบตัวร้ายมิติเดียวเลยแต่ว่าข้อมูลที่เรามีในวันนี้กำลังจะบอกเราว่าความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะแท้จริงแล้วพฤติกรรมสู่พลังพวกเนี้ยมันมีที่มาจากกลไกการป้องกันตัวเองของมนุษย์เรานี่แหละค่ะอ่าฮะแปลว่าไม่ได้ตั้งใจจะเลวร้ายมาตั้งแต่เกิดว่างั้นเถอะใช่ค่ะและการทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเพื่อนร่วมงานไปตลอดกาลเลยนะคะงั้นก่อนที่เราจะไปชี้หน้าว่าใครเป็นคนท็อกซิกเราคงต้องมาทำความเข้าใจก่อนใช่ไหมครับว่าไอความตั้งใจหรือจุดเริ่มต้นของพฤติกรรมสู่พลังพวกเนี้ยมันมาจากไหนอืมใช่เลยค่ะ ถ้าดูจากนิยามตามแหล่งข้อมูลเนี่ยคนท็อกซิกก็คือคนที่มีทัศนคติคำพูดหรือการกระทำที่ส่งผลลบทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดหมดไฟแล้วก็ไม่อยากเจอหน้าค่ะฟังดูเหนื่อยแทนเลยนะครับเนี่ยสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือมนุษย์ทุกคนมีความไม่สมบูรณ์แบบค่ะและข้อมูลก็ชี้ให้เห็นความจริงที่ว่าทุกคนมีโอกาสเป็นคนท็อกซิกได้ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวฮะทุกคนเลยเหรอครับใช่ค่ะเพราะเราทุกคนต่างก็มีบาดแผลหรือว่ามีประสบการณ์แย่ๆในอดีตซ่อนอยู่กันทั้งนั้นพอมีเหตุการณ์อะไรมาสะกิดหรือมาทริกเกอร์แผลนั้นเข้าเราก็เลยอาจจะเผลอตอบโต้แบบเป็นพิษออกไปเพื่อปกป้องตัวเองไงคะถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆมันก็เหมือนกับคนที่มีแผลฟกช้ำขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อผ้าใช่ไหมครับพอมีใครเดินมาชนเบาๆโดยไม่ได้ตั้งใจเขาก็อาจจะหันไปตวาดใส่เสียงดังลั่นถูกต้องเลยค่ะคือไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนเลวร้ายด้วยสันดานแต่เพราะตรงแผลนั้นมันเจ็บมากๆแต่เดี๋ยวก่อนนะครับการที่เขามีแผลในใจมันแปลว่าเราต้องยอมรับพฤติกรรมแย่ๆของเขาแล้วปล่อยให้เขาทำร้ายคนอื่นต่อไปอย่างนั้นดูครับโอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากค่ะแหล่งข้อมูลวิเคราะห์ไว้ชัดเจนเลยว่าการเข้าใจต้นตอไม่ใช่การยอมรับพฤติกรรมนะคะแต่เราเข้าใจเหตุผลก็เพื่อที่จะหาทางรับมือต่างหากค่ะอ๋อคือรู้เขารู้เราว่างั้นเถอะประมาณนั้นค่ะคือเวลาที่คนกลุ่มนี้รู้สึกถูกคุกคามเขามักจะปกป้องตัวเองด้วยการเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดมันบิดเบี้ยวกลายเป็นความท็อกซิกที่ทำร้ายคนรอบข้างเข้าใจเลยครับทีนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความท็อกซิกมันเกิดจากบาดแผลและการป้องกันตัวลำดับต่อไปคือการมาเจาะลึกกันครับว่าอาการพวกนี้มันแสดงออกผ่านพฤติกรรมรูปแบบไหนบ้างในที่ทำงานค่ะซึ่งแหล่งข้อมูลของเราได้กางลิสต์6ประเภทของคนท็อกซิกเอาไว้ให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะลองมาดูประเภทแรกกันก่อนเลยค่ะนั่นก็คือ the criticizer หรือนักวิจารณ์ค่ะพวกนี้คือสายเบรกไอเดียใช่ไหมครับใช่เลยค่ะพอมีใครเสนออะไรแตกต่างปุ๊บวิจารณ์ทันทีซึ่งมันกันการทำลายบรรยากาศความสร้างสรรค์ในทีมมากฮะแล้วพอไม่มีใครกล้าคิดสร้างสรรค์ช่องว่างนี้ก็เลยไปตกเป็นของประเภทที่2คือ the manipulator หรือนักปั่นหัวเลยใช่ไหมครับๆถูกต้องค่ะคนกลุ่มนี้เชี่ยวชาญมากในการใช้ความสัมพันธ์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเช่นการขโมยผลงานหรือว่าการเป็นล็อบบี้ลับหลังเพื่อควบคุมสถานการณ์ค่ะคือทำกันแบบเนียนๆเลยนะ
แล้วพอบรรยากาศมันคลุมเครือแบบนี้ก็จะเป็นเวทีทองของประเภทที่ 3 ครับ Drama King หรือ Drama Queen เจ้าพ่อเจ้าแม่ดราม่านั่นเอง โอ้โห กลุ่มนี้เจอทีไรปวดหัวทุกทีค่ะ ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เรียกร้องความสนใจ แล้วก็มักจะใช้การเล่าเรื่องหรือ storytelling ในทางที่ผิด เพื่อให้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางตลอดเวลา แล้วอาการดราม่าเนี่ยมันก็มักจะต้องการกระบอกเสียงนะครับ ก็นำไปสู่ประเภทที่ 4 The Gossip God หรือนักนินทา ใช่ค่ะ กลไกของนักนินทาก็น่าสนใจนะคะ พวกเขาชอบพูดลับหลัง โดยยึดคติที่ว่าพูดก่อนได้เปรียบ เพื่อจะชิงพื้นที่ความน่าเชื่อถือในหัวของคนอื่นไปก่อนค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลก็เน้นย้ำชัดเจนนะครับว่า การนินทามันต่างจากการพูดเพื่อเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างสิ้นเชิงเลย ต่างกันมากค่ะ การเห็นอกเห็นใจคือการหาทางช่วย แต่การนินทาคือการพยายามทาสีให้คนอื่นดูแย่ลงค่ะ แล้วทีนี้พอมีคนถูกนินทาก็จะนำไปสู่ประเภทที่ 5 นั่นคือ the victim หรือเหยื่อตลอดกาลค่ะ พวกนี้คือโทษทุกอย่างบนโลกใบนี้ โทษดิน โทษฟ้า โทษข้อจำกัดรอบตัว แต่สิ่งเดียวที่ไม่เคยโทษเลยก็คือตัวเองใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ไม่เคยมองความผิดพลาดของตัวเองเลย และประเภทสุดท้ายประเภทที่ 6 ค่ะ the controller หรือนักควบคุม สายบงการชีวิตคนอื่นเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ต้องคอยบงการ คอยสั่ง และอาจจะมีการคุกคามด้วยนะคะ ถ้าสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ ผมขอเบรกตรง The Controller นิดนึงครับ คือผมสงสัยว่า แล้วถ้าเป็นหัวหน้าที่ต้องเข้มงวดมากๆในสายงานที่ต้องการความแม่นยำสูงๆแล้วครับ อย่างเช่น ธุรกิจการบิน หรือการแพทย์ การควบคุมอย่างเด็ดขาดแบบนี้ถือว่าท็อกซิกด้วยไหมครับ เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะว่า ในสายงานเหล่านั้นน่ะ การควบคุมสั่งการมันมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อความปลอดภัยของผู้อื่นค่ะ คือมีความรับผิดชอบต่อชีวิตคนอื่นอยู่เบื้องหลัง ใช่ค่ะ แต่สำหรับ the controller ที่เป็น toxic เนี่ยเขาควบคุมเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจเหนือกว่า และทำเหมือนคนอื่นเป็นแค่หุ่นเชิด ศูนย์กลางของความเป็นพิษก็คือ การโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักและขาดความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ต่อทีมค่ะ เห็นภาพชัดเลยครับว่าเจตนาเบื้องหลังมันต่างกันลิบลับเลย เอาล่ะครับหลังจากระบุตัวตนของเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษทั้ง 6 หน้ากากได้แล้วคำถามสำคัญก็คือ เราจะเอาตัวรอดจากคนเหล่านี้ได้อย่างไร โดยไม่เสียสติไปซะก่อน เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากค่ะ ตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆ เมื่อแหล่งข้อมูลพูดถึงแนวคิด start with me หรือการเริ่มต้นที่ตัวเราเอง คือเราไม่สามารถควบคุมให้คนอื่นเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดี หรือ healthy people ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้แน่ๆคือตัวเราเองครับ สัมภาษณ์อธิบายหลักการรักษาความเป็นมืออาชีพ หรือ professionalism ไว้ 2 ส่วนหลักๆ ค่ะ ส่วนแรกคือต้องไม่ตอบสนองเชิงลบ หรือ non-reactive ค่ะ หมายความว่าไม่ยอมให้อารมณ์ของเขามาปั่นป่วนเราใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ไม่ปรี๊ดแตกไปตามเกมของเขา นอกจากนี้ข้อมูลยังสอนให้เราแยกแยะความเครียดด้วยนะคะ คือความเครียดจากการทำงานหรือ KPI stress เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับความสามารถของเราใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่ความเครียดที่ได้จากคนท็อกซิกเนี่ยมันคือการล้ำเส้นพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็บั่นทอนสุขภาพจิตเราล้วนๆเลยค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย โห อันนี้จริงเลยครับ ทีนี้ส่วนที่ 2 คืออะไรนะครับ ส่วนที่ 2 คือการตอบสนองเชิงบวก หรือ proactive response ค่ะ เดี๋ยวนะครับผมสะดุดกับคำว่าการตอบสนองเชิงบวกนิดหนึ่งนี่หมายความว่าถ้ามีคนมาดราม่าใส่ หรือขโมยผลงานเราไปดื้อๆเราแค่ต้องยิ้มหวานๆแล้วบอกว่าไม่เป็นไรปล่อยบ้างเถอะอย่างนั้นเหรอครับ แบบนั้นเราจะไม่กลายเป็น the victim เสียเองหรือครับ อ๋อ เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงสับสน แต่ว่าไม่ใช่การยอมเป็นพรหมเช็ดเท้าแน่นอนค่ะ แหล่งข้อมูลมีตัวอย่างเปรียบเทียบที่คมคายมากเลยนะคะ ลองนึกภาพพ่อแม่ที่กำลังดุลูกที่ทำผิดดูสิคะ ถ้าพ่อแม่เอาแต่ยิ้มแย้ม ลูกก็จะสับสนใช่ไหมคะ แล้วก็ทำผิดซ้ำอีก จริงด้วยครับ ลูกก็คงคิดว่าทำแบบนี้ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ ดังนั้นการตอบสนองเชิงบวกที่ถูกต้อง ก็คือการมีหลักการ ใช้เหตุผล มีความเด็ดขาด และแสดงออกอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องใช้อารมณ์เกรี้ยวกราดค่ะ คือเด็ดขาดแต่ไม่ใช่อารมณ์ ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ในกรณีที่เจอกับสายดราม่าหรือคนชอบนินทา การถามหาข้อเท็จจริง หรือแม้แต่การเลือกที่จะเดินหนีไม่ให้แสงกับเรื่องนั้น หรือการดึงบุคคลที่ 3 ที่เป็นกลางเข้ามาช่วย ก็เป็นวิธีการรับมือที่ทรงพลังมากๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือไม่เล่นเกมอารมณ์กับเขา แต่จัดการด้วยความจริงและขอบเขตที่ชัดเจน ทีนี้เมื่อเราปกป้องตัวเองได้แล้วคำถามต่อไปคือ เราจะสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงคนกลุ่มนี้ หรือเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมโดยรวมขององค์กรได้อย่างไรบ้างครับ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ภาพกราฟิกบนเสื้อยืดตัวนั้นเข้ามามีบทบาท อ๋อ ที่เขียนว่า mindset unlocked fueling growth and innovation ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า หากคนท็อกซิกเริ่มตระหนักรู้ และยินดีรับความช่วยเหลือ การสนับสนุนให้พวกเขาพัฒนา growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต รวมทั้งฝึกทักษะการฟัง และการทำงานเป็นทีมเนี่ยคือกุญแจสำคัญที่ทำให้นวัตกรรมในองค์กรเติบโตได้เลยค่ะ อ่าฮะ เปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวกในการทำงานซะเลย ใช่ค่ะ และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะ ไปสู่มุมมองของผู้บริหาร ผู้นำองค์กรเนี่ยต้องก้าวขึ้นมาเป็นโรโมเดลหรือแบบอย่างที่ดีด้วยค่ะ เพราะถ้าเบื้องบนยังมีความท็อกซิกเบื้องล่างก็จะท็อกซิกตามไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ จริงที่สุดครับ วัฒนธรรมองค์กรมันไหลจากบนลงล่างเสมอเนาะแล้วในข้อมูลเห็นว่ามีมุมมองทางความเชื่อเข้ามาเสริมด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นการนำเสนอมุมมองทางความเชื่อของคริสเตียนอย่างเป็นกลางนะคะ คือแหล่งข้อมูลได้เสนอแนวทางขั้นสูงสุดของการจัดการความสัมพันธ์เอาไว้ นั่นก็คือเรื่องของการให้อภัยค่ะ โดยอ้างอิงหลักการในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 44 นะคะ ที่สอนให้อธิษฐานเผื่อหรืออวยพรคนที่ข่มเหงเราค่ะ โห เป็นการยกระดับจิตใจมากๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการยกตัวอย่างใน1เปโตรบทที่ 2 ข้อ 22 ถึง 23 ด้วยนะคะ ที่กล่าวถึงพระเยซูในฐานะต้นแบบของการไม่ตอบโต้ด้วยคำหยาบคาย หรือไม่ขู่ฝากความแค้น แม้จะถูกทำร้ายอย่างไม่เป็นธรรมก็ตามค่ะ อืม คือเป็นการปลดปล่อยจิตใจตัวเองจากความโกรธแค้นใช่ไหมครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ คือการพยายามเข้าใจให้โอกาสแล้วการให้อภัยเนี่ย มันฟังดูเป็นอุดมคติที่ดีมากๆเลยนะ ฮะ ค่ะ แต่ถ้าในความเป็นจริงเราทำทุกอย่างแล้ว แต่องค์กรหรือเพื่อนร่วมงานยังเป็นพิษร้ายแรงอยู่ เราต้องทนอยู่เพื่อเป็นคนดีต่อไปไหมครับ เป็นจุดที่หลายคนน่าจะกังวลเลยค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจากแหล่งข้อมูลสรุปไว้ชัดเจนมากว่า ความใจดีมันต้องมีขอบเขตค่ะ อ๋อ แปลว่าไม่ต้องทนตลอดไปใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ หากเราพยายามแก้ไขตามหลักการอย่างเต็มที่แล้ว แสวงหาความช่วยเหลือแล้ว แต่สภาพแวดล้อมยังคงเป็นพิษร้ายแรงจนเกินเยียวยา ทางออกสุดท้ายที่ถูกต้องและสมเหตุสมผลที่สุด ก็คือการพาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมนั้นค่ะ เพื่อเป็นการปกป้องสุขภาพจิต และความเข้มแข็งของตัวเราเองใช่ไหมครับ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับชีวิต ใช่เลยค่ะ การเดินออกมาคือการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนที่สุดเพื่อดูแลตัวเองค่ะ ได้ข้อคิดเยอะมากเลยครับวันนี้ ถ้าให้ผมสรุปประเด็นทั้งหมดที่เราคุยกันมา การจัดการกับคนท็อกซิกในที่ทำงาน มันไม่ใช่การทำสงครามเพื่อเอาชนะใครเลยนะครับ แต่แก่นแท้คือการจัดการอารมณ์และปฏิกิริยาของตัวเราเองต่างหาก ใช่ค่ะ เริ่มต้นที่ตัวเราเสมอ